นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับท่านซีรีส์เรื่อง Tempo นะครับผม Has That Skip a Beat นะครับผม EP ที่2นะ EP แล้วนี่เรื่องราวกำลังแบบน่าสนใจเลยนะครับผมเนื่องจากว่าเหมือนกับว่าตัวละครมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะครับผมเนื่องจากว่าเข้าใจว่าเป็นซาแซงทีนี้ต้องมารอดูสิว่าถ้าไม่ใช่ซาแซงเป็นทีมงานจริงๆความรู้สึกจะเปลี่ยนไปไหมและการติดตามนะครับผมของตัวโป้เนี่ยในการทำสารคดีมันจะเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อใน EP ที่2กับ Tempo the Series นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อันนี้ทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ Tempo the Series ครับผม Hard That Skip a Beat ครับผม EP ที่2ไปเลยที่ต้องการให้เธอตามเก็บฟุตเทจเมมเบอร์ของทั้ง5คนให้สมกับที่เป็นคอนสุดท้ายคอนสุดท้ายเหรอครับพอเทมมีเพลงเดี่ยวและดังกว่าคนอื่นทางเกาหลีก็เลยสนใจอยากได้เทมไปเซ็นสัญญาเดี่ยวกับเขาอะแกทำลงไปได้ไงวะอยู่ๆพอมีโอกาสก็ทิ้งคนที่อยู่กันมาตั้งหลายปีเอาตัวรอดไปคนเดียวอะไม่ควรต้องทิ้งนะมันไม่เจ็บหรอวะถ้าต้องให้ทำต่อคนที่พี่อยากรู้จักที่สุดคือแกนะเพลงใหม่แล้ว I know you want me I knowเลยสำเนียงภาษาอังกฤษไปแล้ว I know you want me นะครับผมเพลงใหม่ฮัลโหลว่ามึงสมมุตินะมีนายเอกับนายบีแล้วนายเอบอกว่าถ้าได้ทำต่อคนที่พี่อยากรู้จักที่สุดคือแกนะถ้าแค่เรื่องงานก็ไม่จำเป็นหรอกนะถ้าไม่ใช่เรื่องงานมึงว่านายบีเขาจะคิดว่านายเอคิดอะไรมากกว่าเพื่อนร่วมงานไหมกูหมายถึงเขาจะคิดว่านายเอชอบนายบีไหมเพราะหลังจากคำถามนั้นเขาก็เดินไปเลยมึงว่าเขาอึดอัดกับสิ่งที่เอถามใช่ไหม
มึงคือนายเอหรือนายบี เหตุการณ์สมมุติ สมมุติก็สมมุติ แต่จากที่กูฟังแล้วเนี่ย กูเดาได้อย่างหนึ่งว่า กูว่านายเอชอบนายบีแน่นอน ไม่ใช่เว้ย คือไอ้คำว่าอยากเข้าใจอ่ะ คืออยากเข้าใจเฉย เอ้า ๆ ไม่ได้ชอบ ดูได้ไงอ่ะ สมมุติไม่ใช่หรอ เข้าใจเพื่อนร่วมงานอ่ะ นายเอไม่ชอบนายบีก็ได้ แต่กูว่าตอนเนี้ยนายบีต้องคิดว่านายเอชอบเขาแน่ๆ A step you can't take back หนูโป๊อ่ะลูก หนูไปบอกเขาเหมือนบอกรักเขาไปเรียบร้อยแล้ว หนูอินเนี่ยหนูอ่ะ เจอเลยจ้ะ พี่มีอะไรอ่ะ มากดน้ำเฉย ซ่อนอะไรไว้ข้างหลังเธอกดอะไรไว้ ๆ เรื่องเมื่อคืนอ่ะ อ๋อ ผมไม่บอกใครหรอกเรื่องเมื่อคืนอ่ะ ที่เราคุยกัน แต่พี่อยากอธิบายหน่อย เพราะแกอาจจะเข้าใจผิด ประโยคมันใช้ขนาดนั้นอ่ะ ผมจำแล้วว่าเข้าใจผิด เอ้ย มันก็ไม่ได้ชัดขนาดนั้นปะ ผมว่ามันชัดออกนะว่าพี่เทม พี่ไม่ได้คิดอะไรแบบโรแมนติกเลยนะ ฮะ โรแมนติก เกี่ยวอะไรกับโรแมนติก ไม่เคยคิดตรงกันหรือเปล่า คือ ผมหมายถึงว่า ผมไม่บอกใครหรอก เรื่องที่ผมเข้าใจผิดกับพี่เป็นซาแซงอะอ๋อ โอเค พี่ก็นึกว่าแกพูดถึงเรื่องอื่น เรื่องอื่น เรื่องอะไร อ๋อ ที่พี่บอกว่ามากกว่าเพื่อนร่วมงานอะไรนั้นปะ ไม่ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว มันโรแมนติกเหรอ คืองี้ น้องเทมเดี๋ยวไปแต่งหน้ากันปะ ครับ น้องเราต้องบังขวดหรือซ่อนเลยไว้ โยนไปที่เก้าอี้ด้วยนะ โยนทิ้งไว้ที่เก้าอี้ด้วยนะสมมติจะกดให้เหรอแต่แรกอ่ะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรนมเหรอ หรือว่าอะไร โป้เมื่อวานฟูดที่ถ่ายมาเป็นไงบ้างอะโทษที เมื่อวานทำงานไม่ไหวเลยอะปาร์ตี้หนักไปหน่อย คือเมื่อวานผมยังไม่ได้ฟูดดีๆเลยอะครับ คือเมื่อวานมันเกิดเรื่องเยอะมากเลยอะครับ ผมก็เลย ไม่ได้ดิโป้พี่จ้างแกมาทำงานเนี่ย ก็อยากให้แกรับผิดชอบงานให้ดี แกลองคิดดูนะ ถ้าแกทำได้ไม่ดีเนี่ย คนอย่างพี่อะจะเสียหายไปด้วยแค่ไหน โป้พี่อะมันคนเก่าคนแก่ใครๆก็นับหน้าถือตา โอ้ ครับ ผมแค่คิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกหน่อยอะครับ ไม่มีเวลาแล้วโป้ เทมก็จะไปเกาหลีละ เขาต้องไปเรียนภาษา กว่าจะกลับเนี่ย ก็อาทิตย์เดียวก่อนคอนเสิร์ต ถ้าจะสัมภาษณ์ก็ต้องสัมภาษณ์ตอนนี้แหละ แต่ผมเพิ่งรู้จักเทมได้แค่วันเดียวเองนะครับ โอ้ย คนอย่างเทมอ่ะ ไม่ต้องรู้จักก็ได้ฟุตที่อยากได้นะ พี่ ผมหรือพี่แทนเส้นแรกนะ ก็มึงดิยังไงเขาต้องรับหน้ามึงก่อนอยู่แล้ว แต่ก็แอบเห็นนะว่าเขามีสไตล์หนึ่งไม่เหมือนตอนรับหลังด้วย
ขอโทษทีพี่ที่เมื่อวานผมแซงเบรกดาวน์พี่อะ ครูก็งงเหมือนกันนะ มึงบอกว่าจะไม่มาถ้าอยู่ก็มาเนี่ย ตอนแรกผมกะจะไม่มาแล้วแต่ก็นั่นแหละ มึงชอบเหรอ ให้คนเขาไปเมาส์มึงว่าเป็นดาราเบอร์ใหญ่เอาแต่ใจเรื่องมากเนี่ย แบบนั้นก็ง่ายกว่าปะใครมาวางไว้ตรงนี้ ผมถามว่าใครมาวางไว้ตรงนี้ ขอโทษนะครับ ไม่มีใครวางนะไม่มีอะไรเลยครับ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ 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 ฉันนั่งเลยครับ ครับผม เป็นยังไงบ้าง เทม ไอ้ สบายดีครับ สบายดีครับ ได้ชิมขนมรสใหม่ของพี่หรือยัง เรียบร้อยแล้วครับ อร่อยมาก วันนี้พี่ฝากด้วยนะ ได้เลยครับผม ไม่ต้องห่วงอะไรครับ งงไปหมด กดออกมา แล้วก็ไม่กิน มาวางคืนให้ หมิง นะ ของที่เมมเบอร์เขาจะให้เทมเนี่ย ได้เอามาปะของครบหรือเปล่า ครบหน้า นี่ ถุงมือ ถุงเท้า เสื้อโค้ท อืม ผ้าพันคอ อ่า เฮ้อห่วงก็แต่ตัวเองเถอะจ้า ครับ หลุดปะเนี่ย นี่ถ้าหลุดอีกกูเรียกมึงมิกซ์สองแล้วนะ โอ้ยหมิง กูไม่ทำให้ชื่อเสียงคุณหมิงเสียหรอกจ้า อืม ก็ นี่ ดี กูก็เอามาเหมือนกัน เนี่ย ไหน เห็นประจำเดือนที่เทมจะให้เมมเบอร์ อ่ะ ดีปะ ใกล้ละ ใกล้ได้เป็นมิกซ์สองค่ะ นี่ ของเปเปอร์มันต้องเป็นอเมทิสเว้ย ไม่ใช่คริสตัล โอ้ยมึง แค่กูนั่งคิดของให้เขาแบบมีโมเมนต์กูก็เหนื่อยแล้วนะเว้ย กูจะเอาเวลาไหนมาตั้งตรวจให้มันถูกต้องวะ เอางี้ งั้นเราให้เป็นหินนำโชคไหม จะได้ไม่ต้องตรงเดือนอะไรเงี้ย ไอ้นี่ โอ้ย นี่โอ้ยแต่ก็ดีกว่าผิดเดือนแล้วกันโป้มาพอดีเลย ขอดูมือหน่อย มือเลิศมาก ตามมานี่จ้ะมานี่มานี่มานี่มาได้ตรงจังหวะใกล้ถึงแล้ว เอาคางวางบนมือหน่อยจ้า อุ๊ย แซอินมือเหรอ ยิ้มหน่อยนะ ยิ้ม อันเนี้ยเรียกว่าโรแมนติกลูก อันเนี้ยเรียกว่าโรแมนติก อันนี้เรียกว่าตกหลุมรักลูก เหมือนเวลาหยุดเคลื่อนไหว เทมอ่านสคริปต์มาแล้วใช่ไหม พี่ขอแก้นิดนึง คือเราไม่ให้หินประจำเดือนเกิดแหละ เพราะว่าพี่ซื้อมาผิด เอาเป็นหินน้ำโชคก็พอ โอเคเนาะ ครับ โอเคไปมาเร็วเฮ้ยพ่อยังชั่ว ค่อยมีรูปที่ดูเป็นปัจจุบันหน่อย ดีนะ ได้แฮนด์ทาเลนต์ดีๆ นี่ถ้าฉันต้องไปนั่งตามเมมเบอร์แต่ละคนมาถ่ายกันเองนี่ รอไปเถอะ อีก30 ปีงานกูก็ไม่เสร็จ ขอบใจมากนะหมิงกู ค่าอะไรไหมเนี่ยเอารูปมาเติมอีกหน่อยไหม อืม ใครเคยเป็นมืออันนั้นที่จับหน้าของตัวของเทมส์ เฮ้ย นี่นะ ของที่จะให้เมมเบอร์อะ ครับ วางไว้นี่นะ
นี่มึงนัดเวลาเหรอวะ กูเหรอ เออ อีพี่มีป้าที่ต้องนัดอ่ะ เอ้า โอ้ยลำบากกูอีกแล้วยังไม่รับอีก งั้นเดี๋ยวกูโทรหาจูนกับเปปเปอร์ มึงโทรหาดีแลนกับนาโนแล้วกัน มึงเอาเบอร์มาด้วย ไอ้เหี้ยมามึงกดโทรไประหว่างนี้ อ๋อเราให้เพื่อนๆมาด้วยใช่ไหม เฮ้ย พี่ไม่เคยรับกูเลยอ่ะ ทุกคนเทไม่มา เหมือนกัน เหลือใครอีก โทรอีก มา เตรียมของจริงๆไว้ให้ด้วย และน้ำที่กดมา ฝากเก็บ น่า ของ จะ ที่เหลือเลยนะ เป็นของเพื่อนปะ มึง กูมีเรื่องอยากถาม ว่า จุนอะเวลาไปนอนต่างจังหวัดทีไรจะหลับยาก กังวลแล้วก็ชอบฝันร้าย ดีแลนเป็นเด็กอนาล็อก เวลาจะเขียนงานหรือจะทำอะไรเนี่ย ชอบใช้ปากกากับกระดาษ ขนาดสคริปต์เนี่ยยังต้องปริ้นให้เลยนะ ส่วนลูกกูกลัวการขึ้นเครื่อง แพนิคตั้งแต่ออกรถเลย โอ้ย มืออะจะอยู่ไม่นิ่ง ชอบบีบมือเพื่อนจนเจ็บก็เคยมาแล้ว นาโนอะชอบสะสมรองเท้าในห้องตัวเองในบ้านวงแต่จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะ ที่ยังหาซื้อไม่ได้สักที เป็นไง หายงงไหม จริงๆยังงงอยู่นิดหน่อย นี่มึงงงแล้วหนาเนี่ย ช่างเหอะ เมื่อกี้มึงพูดถึงเรื่องนาโนอ่ะ มึงพูดถึงบ้านวง บ้านวงคืออะไรวะ นี่มึงไม่รู้จักบ้านวงได้ไงวะ บ้านวงก็คือ บ้านที่สมาชิกอยู่ด้วยกันตั้งแต่เดบิวต์ไง อ๋อ มึงทำสารคดียังไงเนี่ย เรื่องบ้านวงแค่นี้ไม่รู้ได้ไง เอาเป็นว่า เดี๋ยวกูตามต่อเอง แค่นี้ บาย เดี๋ยว กูมีเรื่องจะถามมึงเหมือนกัน อะไร มึงคือนายเอ แล้วใครคือนายบี สงสัยจะพี่มิกจริงๆเหรอวะ เอาจริงๆแกควรไปเก็บฟุตเทจแหละ ตอนเนี้ยไม่น่ามีคนอยู่แล้ว เดี๋ยวไปขอกุญแจมาให้
ในบ้านวงอะถ้ามึงเข้าไปลองหาสมุดแพลนเนอร์เก่าๆเล่มหนึ่งนะน้องๆเขาใช้เขียนความรู้สึกส่งต่อกันแต่กูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเขียนอะไรกันบ้างแต่ถ้ามึงเห็นน่ะน่าจะใช้ในสารคดีมึงได้เยอะเลยขอสั่งที่ค้างไว้เมื่อวานเอาดิพูดถึงเพื่อนในวงหน่อยครับ ครับ ผมขอพูดถึงน้องเล็กสุดอย่างนาโนก่อนแล้วกันครับ น่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไปนะ กินข้าวเยอะๆ จะได้โตไวๆ แล้วก็เปเปอร์ ขอให้แกร่วมในงานพิธีกรที่แกทำมานาน แกเก่งที่สุดเลยเว้ย แล้วก็ดีแลนแกจะได้แต่งเพลงเยอะเลย เพลงที่แกแต่งอ่ะ มันเจ๋งทุกเพลง แล้วต่อไปนะ แกจะได้เป็นโปรดิวที่ดังมากแน่ๆ แล้วก็สุดท้ายจุนครับ เส้นทางการแสดงอาจจะยากสักหน่อยแต่ว่าคนที่เอาจริงเอาจังอย่างแกเนี่ยยังไงก็ต้องไปได้ไกลมากแน่ แล้ว ยังพูดตาม ตอ ส น ค ตั ริ ด ป สิน ต์อ ใจ ยู่ ไปเกาหลีนี่ยากไหมครับ ๆ ยากครับ มีหลายเรื่องต้องคิดผมกับเพื่อนๆก็ตัดสินใจว่าจะเอาไงต่อ แต่ว่าเพื่อนๆก็ซัพพอร์ตให้ผมตัดสินใจเพื่อตัวเองครับ เพราะว่าเขาต่างคิดว่า การจากลาต้องไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ดีที่สุด แล้วพวกเขาก็มีความสุขที่พวกเราตัดสินใจกันแบบนี้ครับ Mars เริ่มต้นด้วยการมีกันและกัน และต่อจากลาเนี่ย ก็เพื่อกันและกันเช่นกันครับจนมาถึงในวันสุดท้ายเนี่ย เรายังมีของแทนใจที่มีค่ากับเราทุกคนด้วยกันครับ มีคนไปคาดชื่อมาเขียนว่า Teams and Friends ก็คือไม่เหลือคำว่ามา เห็น เลย ประจำเดือนที่เทมจะให้เมมเบอร์ดีปะ พอเถอะผมพูดผิดเหรอ พอแกพูดไม่ผิดจากสคริปต์เลยต่างหาก พี่เลยไม่รู้ว่า จริง ๆ แล้วแกรู้สึกยังไง นี่พี่ซอซีถามผมไม่ได้ใช่ปะทำงานแบบเนี้ยมันไม่จำเป็นหรอก ที่ต้องเอาความรู้สึกจริงๆมาฮะพี่ช่วยเลิกทำอะไรที่มันนอกเหนือจากงานได้ปะ แต่สิ่งที่แกกำลังทำอยู่อ่ะ มันก็นอกเหนือจากงานเหมือนกันไม่ใช่หรอ ทั้งวันวันเนี้ย ที่พี่พยายามดูแก แกจะทำทุกอย่าง ตามที่บริษัทกำหนดให้ เอาไปทิ้ง
เป็นไงบ้างเทมไอซ์สบายดีครับได้ชิมขนมรสใหม่ของพี่หรือยังเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ารสชาติที่เพิ่งออกมาใหม่ก็ผมว่าอร่อยมากเลยครับ โอ้โหโคตรเป๊ะ ตรงตามสคริปต์กูเป๊ะ ดีนะน้องเทมเขาเห็นสินค้าแบรนด์อื่นในเซ็ตอะไม่งั้นเราเดือดแน่ยิ่งมูลพดเนี่ยโอ้โหเราใจยากเลยมึง ของเซ็กชันอื่นยังไม่ได้อะ ผมว่าน่าจะ แต่ทีมเขารู้อยู่แล้วนะ พี่ทำ ว่าต่อให้ทำอะไรก็ถือของมีแบรนด์ที่คนอื่นเห็นไม่ได้อะไม่งั้นค่ายจะเสียประโยชน์ เรื่องของการถือสินค้าแบรนด์ที่ตัวเองชอบกินแต่ถือไม่ได้เพราะต้องโฆษณาให้เขาก็คือแทนทุกอย่างกับค่ายแต่ไม่เคยแคร์ตัวเอง ยกเว้นเรื่องนี้ ของแต่ละชิ้น ที่เมมเบอร์แต่ละคนอยากได้จริง การที่ใครสัก ช่วย ค จูง น ที่ฝันร้าย ได้พบใครสักคนเหตุผลคืออะไรเหมือนที่ฉันพ รอง บ เท้า เธ คู่ อ ที่อยากได้ ได้เจอได้ผูกพันแปลกดีเธอว่าไหม ๆ แกอยากให้แฟร์เวลมันดี และจริงสักครั้งก่อนจะไปเหรอ แต่แกรู้ไหม ยิ่งแกทำแบบเนี้ยเขาเจ็บกว่าเดิมด้วยซ้ำมั้ง มันจะเจ็บกว่าเดิมได้ไง มันไม่ใช่หินโง่ที่เขาซื้อแบบไม่ใส่ใจนะ ให้เห็นที่ดูแบบไม่ใส่ใจอ่ะ เขายังเจ็บน้อยกว่าเลยหมายความว่าไง เพราะมันชัดเจนไง ว่าที่แกทิ้งเขาไป เพราะแกไม่สนใจเขาจริง ๆ แต่กลับไปของพวกเนี้ย มันทำให้คนที่ถูกทิ้งอ่ะ เข้าใจไม่ได้เลยเว้ยว่าถ้าเรายังแคร์กันอยู่ จะทิ้งเราไปทำไม ทำไมถึงต้องจากกัน แล้วยิ่งต่อหน้ากล้องอ่ะ ที่พวกเขาต้องฝืนทุกอย่างอยู่แล้ว แกจะทำได้ไง ผมแค่อยากทำอะไรสักอย่างดีๆเขาเองอะ แล้วทำไมแกไม่ลองพูดสิ่งที่คิดจริงๆใส่ลงไปในนี้แล้วให้พี่เอาไปให้เพื่อนแกดู เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับว่าพี่อยากเข้าใจแก แต่พอแกบอกพี่ต่างหากว่าแกเจ็บ ถ้ายังอยากทำอะไรสักอย่างดีๆก่อนจะไปอ่ะ มันก็เหลือแค่นี้แล้วแหละ คือพูดถึงที่ตัวเองรู้สึกออกไปดีกว่า ดีกว่าให้ของแล้วต้องเกิดการตั้งคำถาม พี่อัดหรือยังอะ ยัง ผมไม่รู้จะพูดอะไรดีอะแล้วก็ไม่รู้ว่า จะพูดออกไปดีไหม ก็ถ้าสุดท้ายมันไม่โอเคอ่ะ เราก็แค่ลบแล้วก็อัดใหม่ เรื่องนี้ก็มีเท่านี้แหละ โอเคนะ กล้องสปีด พูดอะไรถึงเพื่อนร่วมวงหน่อยครับ
ขอโทษตลอดทุกอย่าง นมที่ชอบกิน แต่ถือไม่ได้เพราะกลัวลูกค้าเห็น กลายเป็นผมพูดอะไรนอกจากขอโทษไม่ได้เลย งั้นแกลองพูดให้พี่เขียนเป็นสคริปต์ไหม เดี๋ยวแกค่อยพูดตามสคริปต์อีกรอบ พี่นี่เอาจริงเอาจังกับงานเหมือนกันนะ ก็มันเป็นงานที่สำคัญกับพี่อะ ขนาดนั้นเลยเหรอ พอดีมันเคยมีคนมาดูถูกพี่อะพวกพี่ไม่เอาไหน ไม่ได้เรื่องทำได้แต่งานพาร์ทไทม์ร้านสูตร ไม่ก็รับงานจากแฟนคลับบ้านเบสพี่ก็เลยอยากพิสูจน์ว่าพี่ก็ทำอะไรได้เหมือนกัน เรื่องพี่กับช่างเถอะ เอาเป็นว่าแกพูดว่าอะไร เดี๋ยวเขียนให้ ผมคงเรียงเป็นคำพูดไม่ได้หรอกนะ แต่พอเราได้ว่า สิ่งที่อยากขอโทษมีอะไรบ้าง ขอโทษ ขอโทษที่ตอนนั้นคิดว่า เทม การที่พี่ให้เธอร้องเพลงเดี่ยวเนี่ย ก็เพื่อให้มาร์สเป็นที่รู้จักมากขึ้นอ่ะเธอดูทำอัลบั้มแรกมายอดไม่ดีเท่าไหร่ ติดลบ ถ้าพูดกันตามตรงในฐานะคนทำธุรกิจเนี่ย พี่ทำมาร์สแล้วพี่ขาดทุนนะ จนพี่คิดว่าพี่จะไม่ไปต่อดีกว่า การออกซิงเกิลเดียวอะจะทำให้วงดีขึ้น คิดว่า อะไรๆจะดีอย่างที่คายว่า ในนามคนเดียวเหรอครับ เซนเธอเทม เพื่อวง คิดว่ารายได้ส่วนนี้ จะไปทำให้วงมาร์สแข็งแรงขึ้น ผมอยากให้เราทำเพลงนี้ให้มาร์สเป็นเพลงที่ เราจะไม่ทำเพลงนี้เทม แต่ผมแก้มาแล้วกับ ต่อให้มันดีแค่ไหน เราก็จะไม่ทำเพลงนี้ในฐานะของมาร์สอีกแล้ว ฮะหมายความว่าไงอะเรายังทำกำไรไม่มากพอที่คุณจะเอาไว้ก่อนผมเซ็นพรีเซนเตอร์ได้กี่ตัว เรากำลังดันมากขนาดเนี้ย มันยังไม่พออีกเหรอ มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่ว่าตอนเนี้ย เรามีข้อเสนอที่ดีกว่านั้น เกาหลีเขาอยากได้เธอ ผมไม่ไป ที่ผมทำมาทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อได้ทำสิ่งนี้กับวง พี่เข้าใจนะ ว่าเธอทำทุกอย่างเพื่อวง แล้วก็คอยเป็นลีดเดอร์ที่พุ่งไปข้างหน้า แต่พี่อยากให้เธอลองมองหันกลับไปดูนะ ว่าระหว่างทางเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่ผมต้องแคนเซิลงานซีรีส์มาตามตารางมันเหรอ พี่ถามจริงๆเถอะ ว่าสภาพของมาร์สตอนเนี้ย
มันยังเป็นมาร์สอยู่ไหม แล้วในฐานะที่เธอเป็นลีดเดอร์อะเธอคิดว่าตอนเนี้ยเธอกำลังทำให้วงมันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงกันแน่ ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพี่อยากให้เธอไปเกาหลีนะ แต่พี่อยากให้เธอลองพิจารณาดูอีกครั้งว่ามาร์สมันดีกับเพื่อนเธอจริงๆหรือเปล่า จุน จุนเนี่ยอยากเป็นนักแสดงมาก แต่เขาก็เซ็นสัญญาไม่ได้เพราะว่าเขาติดสัญญากับวงอยู่ นาโนเนี่ยเขาอยากกลับไปเรียนหนังสืออีกครั้ง เปปเปอร์เนี่ยตอนนี้ก็ฮอตในงานพิธีกรมากจนอยู่แต่สตูดิโอ ส่วนดีแลนเนี่ยเธอก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ชอบเพลงป๊อป เทม พี่อยากให้เธอลองมองไปรอบๆตัวเธอดูอีกทีนะ ว่าสภาพตอนเนี้ยเพื่อนของเธออ่ะกำลังมีความสุขอยู่หรือว่าทรมานกันแน่ ขอโทษที่เห็นแก่ตัวอยู่นาน ที่ยังเก็บทุกคนเอาไว้ในชื่อมาร์สทั้งที่จริงๆแล้ว ทุกคนไม่อยากอยู่ในชื่อมาร์สอีกแล้วอะบ้านวงที่เราเคยอยู่ด้วยกัน ก็ยังไม่มีใครกลับไปสักคนเลย ขอโทษ ที่ไม่เคยมองไปข้างหลัง ขอโทษที่เป็นลีดเดอร์ที่ห่วยแตก พี่ก็คิดแบบนั้นใช่ไหม มาแล้วเหรอลูก นี่ลุงเจ้ยนี่เทมครับ สวัสดีครับ หวัดดีหวัดดี ลุงฝากเก็บร้านให้ด้วยได้ไหมอ่ะ พอดีต้องไปงานข้างนอก ขอโทษด้วยนะที่ตามมากระทันหันแบบเนี้ย ไม่เป็นไรลุง ไปเถอะ โอเค สวัสดีครับ โทษทีนะ ต้องพามาสามต่อที่นี่ ไม่เป็นไร จริงๆ ค่ายเขาให้ผมอยู่กับที่บ้านอะก่อนไปเกาพวกนี้ แต่พ่อแม่ผมก็ไม่ว่าเหมือนกัน หน้าตาเอสแบบ จะกินน้ำหรืออะไรก่อนไหม เวลาทำท่าคิดมากคือปุ้ยมุยมากอะ อาชีพเก่าพี่ก็ดูดีนะ หรอ ใครบอกพี่เหรอว่าไม่ดีอะ อันเก่าอ่ะ สูตรตัวนี้พี่ซ่อมมาเนี่ย พี่เป็นคนตั้งใจทำงานจริงด้วย หรอ ดูก็รู้เป็นคนแบบไหนเลย ไม่งั้น พี่คงไม่พยายามทำสารคดีแบบพี่ทำอยู่หรอก จริงๆก็เป็นเพราะแกด้วยแหละ ก็แกบอกพี่ทำงานดี อ๋อ ยังไงก็ขอบคุณนะที่ให้ความร่วมมือ ก็พี่เคยบอกว่า อยากเข้าใจผมไม่ใช่หรอ ผมช่วยพี่เข้าใจได้บ้างหรือเปล่า ก็
อืม เกาคอเป็นว่าเขิน เราต้องสามต่อให้เสร็จ ตอนที่แกเล่าอ่ะ มีเรื่องนึงที่อยากบอก อะไรเหรอ บ้านวงอ่ะ ที่พี่ไปมาล่าสุด เหมือนยังมีคนกลับไปนะ ต้นส้มจีดอ่ะ มันยังไม่ตาย มีลูกด้วย บ้านก็ยังสะอาดอยู่เลย จะว่าพี่มิกไปดูให้ก็คงไม่ใช่ งานตัวเองยังไม่ทำเลย เลยคิดว่าที่จริงอาจจะยังมีใครสักคนที่ยังอยู่ บางทีมันอาจจะไม่ได้ว่างเปล่าที่คิดก็ได้นะ อีกอย่างพี่ไม่รู้ว่าพี่มีสิทธิ์พูดหรือเปล่าอ่ะ แต่แกไม่ใช่ลีดเดอร์ที่ไม่ดีเลยนะ อย่างน้อย แกก็มีเป้าหมายเพื่อคนอื่น แกรู้ตัวด้วยว่าแกผิดอะไร แต่น่าเสียดายที่แกเลือกจะรักษาจิตใจคนอื่น ด้วยการเดินออกมา ไม่ใช่กลับไปซ่อมมัน ดูสะอาดกว่าวันที่เธอมาล่าสุดมาก เรามาคมประเทศอะไรวะแหวนคำอธิษฐานบนต้นส้มน่ะ ก็ประเทศไทยนี่แหละ น่ารักดีออกสัญญาเมมเบอร์ไง น้องมันอยากทำก็ให้มันทำให้เธอ เนี่ยดีแลนด์ให้ความร่วมมือเลยเพราะผูกวัฒนธรรมไงมึงรู้จักปะ พี่เทม ๆ ทุกคนเขียนความฝันเกี่ยวกับวงหม ตาม ด พี่ เล ละ ยอืม จะทำให้คำขอของทุกคนเป็นจริงนี่คือสิ่งที่เทมเขียน Thank you for everything ส่งรถไปรับเทมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวให้ไปกับทีมเลย เรียบร้อยแล้วครับ มาแน่นอนครับคุณเบิร์กา ได้แล้วครับ ผมสั่งอันเดียวอะครับ อะไรนะครับ เปล่าครับ ก็เป็นคนที่ไม่เคยปฏิเสธอะไรเหมือนเดิม ขอให้สองก็ยังตัดสินใจสอง
แต่แซนด์วิชรอบนี้จะไปแชร์ให้ใครล่ะนะ2 ชิ้นอีกแล้วแล้วอย่างเงี้ยเมื่อไหร่เขาจะรู้ว่ามึงไม่มีแฟนแล้วอะ โหลุง นี่ผมต้องเสียเงินซื้อแซนด์วิช2 ชิ้นก็แย่แล้วยังต้องมาให้ลุงย้ำอีกเหรอว่าไม่มีแฟนอ่ะ กูผิดอีกแล้วใช่ไหมแล้วมึงทำไมไม่ไปพูดกับเขาให้รู้เรื่องอะบอกเขาไปทำตรงเลยก็ได้ว่า แฟนผมตายแล้ว ไม่ต้องมาเตือน กูรู้หรอกนะว่างานเลี้ยงรุ่น3 ทุ่มอ่ะ กูไม่ได้จะคุยเรื่องนั้น กูแค่อยากรู้ว่าสรุปนายบีเป็นใคร กูบอกแล้วไงว่าเหตุการณ์สมมุติ กูไม่เชื่อ กูรู้นะว่ามีคนแชร์แซนเป็นคนใหม่แล้วอะใช่ไหม ไม่มีเว้ย ไม่มีใครมาแชร์แซนด์วิชกับกูเท่านั้นแหละ แค่นี้ น่ารักเนาะเอลซ่าจะไปทิ้งเหรอ เขากำลังจะหนีไม่ไปเกาหลีอยู่นี่ ให้พาหนีหน่อยใช่ไหม ทำไมมาอยู่นี่อ่ะ แล้วเกาหลี อ๋อนี่ไงครับมาแล้ว พี่ครับ แล้วน้องเทมนะครับ พอดีผมมีคำตอบมาให้พี่อะไอ้บ้า แกจะไม่ให้คำตอบเรื่องให้ส่งคิวให้เพื่อนตอนไหนอะไรตรงนี้ แกต้องไปขึ้นเครื่อง ก็นี่ไงคำตอบผม ฮะ ผมอยากไปพูดกับเขาด้วยตัวเองอะแล้วเกาหลีอะผมไม่ไปแล้วไง ฮะ บ้านวงอะมันมีคนกลับไปจริงๆด้วย บางทีที่ผมคิดว่ามาสตายไปแล้วอ่ะ ผมอาจจะคิดผิด มันอาจจะรอฟื้นคืนชีพอยู่ก็ได้ แค่ผมต้องกลับไปซ่อมมัน เหมือนอย่างที่พี่บอก แต่พี่ช่วยผมรวมเพื่อนกลับมาทำวงได้ไหม ถ้าได้หรือไม่ได้อ่ะ พี่ส่งสัญญาณอะไรสักอย่างบอกผมที โยนแซนด์วิชให้กิน ผมเป็นพี่จะทิ้งแซนด์วิช ถ้าพี่ไม่โอเคอ่ะ พี่ก็ทิ้งมาเหมือนเดิม แต่ถ้าพี่โอเคอ่ะ พี่ส่งมันมาให้ผมได้ไหม คนแชร์แซนด์วิชนะจ๊ะ คนใหม่ มันเชี่ยอะไรวะไอ้เทม เฮ้ย พี่จูนี่ทำอะไรเนี่ย มึงเลิกทำอะไรบ้าๆแล้วกลับไปเกาหลีได้ละ เป็นเพราะพี่ใช่ไหมเธอเลยลำบากแบบนี้ ผมนะครับที่ทำให้พี่ลำบาก เราเลือกไปดึงเพื่อนคนอื่นในวงมาก่อนไหม อาจจะกดดันจนได้ง่ายขึ้น ผมว่ายังไงก็ต้องจุนเป็นคนแรก ถ้าเราจะทำงานนี้ให้รอดอะเราจำเป็นต้องมีจุนเป็นคนแรกจริงๆเพราะจุนอะมันเป็นคนที่ผมไว้ใจ แล้วก็เชื่อใจ ผมว่าไอ้เทมมันไม่ใช่คนที่คิดจะทำอะไรแล้วทำคนเดียวหรอกนะให้ผมหาให้ไหมว่าใคร โอเคครับ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว EP หน้าเหมือนเราจะมีการโฟกัสกับเรื่องของจุนเนาะ และจุนก็เหมือนกับรู้จักนิสัยของ
ตัวของเทมส์ดีเหมือนเพื่อนทุกคนพยายามจะผลักใส่ตัวเทมส์ให้ไปเกาหลีซะเนาะมันก็อาจจะเข้าคอนเซปต์เหมือนที่พี่แฮมเคยคิดว่ามันจะต้องมีคนที่รู้สึกว่าโอเคกับการที่วงมันแยกแล้วก็ตัวเองก็โอเคกับมันก็ต้องมีคนที่รู้สึกไม่โอเคแล้วยังกลับไปบ้านวงอยู่เนาะแล้วก็พยายามจะทำให้บ้านวงอ่ะมันยังมีตัวตนอยู่มันยังมีความเป็นวงของมาร์สอยู่อะไรเงี้ยจุนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนหนึ่งเหมือนที่พี่แฮมคิดว่าถ้าพี่แฮมดูตอนนี้นะแต่ละคนเนาะจุนเนี่ยเขาจะทำเป็นนักแสดงถูกไหมฮะเปปเปอร์เนี่ยเขาจะเป็น MC ไปเป็นพิธีกรดีแลนเนี่ยเขาไม่ได้ถนัดเพลงป๊อปอยู่แล้วเขาไปถนัดเพลงแบบแรปหรือเป็นแรปเปอร์ส่วนตัวของน้องนาโนเนี่ยชอบเต้นนะครับผมแล้วก็เขายังเรียนหนังสืออยู่ฉะนั้นเราคิดว่าถ้าใน4คนเนี่ยคนที่มีพูด potential ศักยภาพพอที่จะอยากจะคีปวงไว้พี่ดูว่าจะเป็นตัวของนาโนนะฉันมองว่าคนที่จะกลับมาบ้านเนี่ยอาจจะเป็นนาโนน้องเล็กสุดเพราะเขาเป็นคนสร้างต้นส้มจีดอันนี้ขึ้นมาคนแรกถูกปะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้พี่ๆกลับมารวมตัวกันเพราะฉะนั้นน่ะมักเน่ก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะรวมใจทุกคนกลับมารวมตัวกันแล้วด้วยความที่เขาเป็นเรียนหนังสือเขาอาจจะรู้สึกว่าความฝันของเขามันยังมีอยู่ไม่กี่ความฝันและหนึ่งในความฝันนั้นมันยังเป็นวงอยู่ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเนี่ยแหละมักเน่ของวงนี่แหละที่ยังจะกลับไปดูแลบ้านอยู่แต่3คนเนี่ยดีแลนจุนแล้วก็ตัวของเปปเปอร์เนี่ยคิดว่าไม่กลับบ้านแล้วน่าจะไปทำตามความฝันของตัวเองนะครับแต่คนที่ดูจะมี potential ในการที่จะไปทำความฝันของตัวเองมากที่สุดก็คือจุงกับตัวของเปปเปอร์ก็คือการไปเป็น MC กับการไปเป็นตัวของนักแสดงทีนี้เขาเริ่มต้นด้วย EP หน้าเหมือนกับว่าตัวของเทมส์อยากจะไปตามจุงกลับมาก่อนนะครับผมการไปตามจุงกลับมาเพราะเขาไว้ใจจุงที่สุดเราจะเห็นว่าตั้งแต่ในซีรีส์เนี่ยจุงกับเทมส์นอนด้วยกันไม่ว่าแบบไปต่างจังหวัดเนาะแล้วจะเห็นว่าจุงเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับเทมก็เลยพยายามจะซื้อตัว Dream Catcher เนาะตัวดักฝันร้ายเนาะเป็นแบบของฝากไว้ให้เขาอะไรอย่างนี้ซึ่งการที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าจุงน่าจะเป็นคนที่สนิทที่สุดของตัวเทมส์และเทมก็ไว้ใจที่สุดเลยอยากจะให้ตัวของจุงอ่ะเป็นคนแรกที่เทมส์จะดึงกลับมาเพื่อทำวงด้วยกันทีนี้ตัวจุงเองก็ได้เป็นคนที่สนิทกับเทมส์ที่สุดและก็เข้าใจเหมือนกันว่าเทมส์ต้องการอะไรเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะเป็นคนที่เสียใจที่สุดเช่นเดียวกันเมื่อเทมส์จะไปเกาหลีเวลาคนที่เสียใจที่สุดแล้วรู้สึกว่าโดนเพื่อนหักหลังอ่ะคนนี้ก็จะมีความรู้สึกแค้นนิดๆไม่โอเคนิดๆกับการที่เทมส์ทำแบบนั้นก็เป็นไปได้ว่ามันจะมีความหมั่นไส้อยู่ในนั้นมันจะมีความกระแทกกระทันอยู่ในนั้นมันจะมีความอยากจะไล่เทมไปให้พ้นแล้วก็จะเห็นว่าตัวเขาใน EP หน้าเนี่ยไปช่วยคุณเบมิก้าก็คือเจ้าของบริษัทเนี่ยในการตามหาด้วยว่าใครที่ช่วยเทมอยู่เบื้องหลังแล้วเขาก็รู้ดีขนาดที่ว่าเทมมาทำคนเดียวไม่ได้หรอกมันต้องมีคนช่วยและคิดว่าคนที่จุงจะไปสืบก็คงต้องมาเจอตัวของโป้ถูกไหมฮะเราเลยคิดว่ามันก็เป็นไปได้ว่าจุงกับโป้พอเจอกันแล้วอ่ะโป้จะเป็นคนที่เปลี่ยนใจจุงให้กลับมาอยู่ในวงนอกจากการที่คำขอโทษอันแบบแสนบริสุทธิ์ของตัวเทมแล้วมันก็ยังมีโป้แหละที่จะช่วยดึงจุงกลับมาและทำให้จุงกลับมาคนแรกของการกลับมาร่วมกันในวงเพราะฉะนั้นเราคิดว่าโป้คือตัวละครสำคัญมากๆที่จะดึงจุงกลับมาใน EP ต่อๆไปนะครับผมแล้วพอรู้สึกว่าถ้ามันจะมีใครที่ดูจะเป็นมีความเป็นพระรองสักคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพระรองฝั่งของตัวของเทมส์หรือจะเป็นพระรองฝั่งตัวของโป้เนี่ยคนที่เป็นดูมีความก้ำกึ่งอ่ะแล้วก็ดูจะเป็นจุงนี่แหละก็คือน้องนัทเพราะฉะนั้นน่ะเราขอเก็บตัวละครตัวนี้ไว้เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆตัวหนึ่งเหมือนกันที่จะถูกดึงกลับมาด้วยตัวเทมส์แล้วก็โป้พร้อมๆกันนั้นคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะดูจากทรงแบบนี้แล้วตอนแรกเหมือนจะเดาตอนแรกว่าอาจจะเป็นจุงก็ได้หรือเป็นเปปเปอร์ก็ได้ตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าจะเป็นจุงนั่นแหละที่จะเป็นตัวละครที่ดูจะมีความเป็นแบบ potential อารมณ์แบบฟิลแบบมือที่3แต่ไม่ใช่มือที่3จริงๆหรอกแต่เป็นฟิลเหมือนกับแบบรู้สึกดีด้วยแอบชอบนิดหรือมีความคุมเครือแบบว่า complicated หน่อยๆก็อาจจะเป็นจุงโอเคส่วนคนที่รู้สึกว่าน่าจะเต็มใจกับการที่ให้วงยุบที่สุดรู้สึกว่าไม่ใช่จุงมันมีความรักตัวของเทมส์ประมาณนึงเหมือนเขารักความเป็นแบบเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรภาพกันอยู่ด้วยกันมาตลอดเนาะเลยรู้สึกโดนหักหลังแต่ขณะคนที่มันดูแยกออกไปนิดนึงเป็นคนที่ดูกลางๆหน่อยเป็นคนที่ดูชิวๆหน่อยรู้สึกว่าคนที่ดูอยากจะทำให้วงแบบโอเคกับการที่วงยุบไปอยากจะมีความฝันของตัวเองอาจจะเป็นเปปเปอร์ก็ได้และพี่เชื่อว่าเปปเปอร์นอกจากความเป็น MC แล้วมันจะมีความเป็นเพลย์บอยนิดนึงเราเชื่อนะว่ามันจะมีตัวละครที่เหมือนกับว่ามีแฟนอยู่แล้วเหมือนกันไม่รู้แฟนผู้ชายผู้หญิงหรอกแต่ก็
พอเป็นวงก็มีแฟนไม่ได้เราเชื่อว่ามันต้องมีตัวละครสักตัวหนึ่งที่มีแฟนได้อาจจะเป็นดีแลนหรือเปเปอร์ก็ได้เราคิดว่าอาจจะเป็นเปเปอร์ก็ได้นะเพราะรู้สึกว่าในบรรดา4ตัวละครคนที่รู้สึกว่าโอเคการที่วงจะยุบอาจจะเป็นเปเปอร์เพราะดูชิลสุดนะฮะก็เลยคิดว่าตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่น่าจะมาอันดับ2หรือ3เหมือนกันส่วนดีแลนเนี่ยการจะไปเอากลับมาคงต้องมีการแข่งขันอะไรกันเกิดขึ้นแหละเพราะว่าเขาเป็นแบบแนวแรปเนาะแล้วเขาเป็นชอบเขาบอกเขาในคำขอพรของเขานี่คือเขาจะออคิวทุกคนเนาะในชาร์ตซึ่งว่ามันก็คือมีความอยากจะเป็นที่1อยู่มีความอยากจะเป็นแบบผู้ชนะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการแข่งขันกันเกิดขึ้นเพื่อจะดึงเขากลับมาเพื่อเหมือนแบบพิสูจน์กันด้วยความเก่งและความสามารถของเธอเพื่อจะเอาฉันกลับไปเป็นแบบนั้นส่วนมักเน่ของวงน่าจะดึงไม่ยากเพราะเขาน่าจะกลับมาบ้านอยู่แล้วในความคิดพี่แฮมนะแต่คงจะต้องดึงกลับมาด้วยการที่พี่สัญญาใช่ไหมเหมือนที่พี่สัญญาว่าพี่จะทำให้ทุกคนน่ะได้ทำตามความฝันของตัวเองเนาะอย่างนาโนฝันว่าจะได้เต้นแบบสุดพลังนะครับผมหรือว่าอย่างตัวของจุงเนี่ยเขาฝันง่ายๆเลยคือแค่ออคิวทุกคนแล้วเนี่ยก็ไปกินฮอตพอตกันไปกินสุกี้ยากิกันนะครับไปกินแบบว่าชาบูกันส่วนตัวของดีแลนก็บอก all Q ทุกชาร์ตนะครับผมส่วนตัวของอีกคนนึงก็จะคล้ายกันเหมือนกับว่าตัวของเปเปอร์ก็จะเป็นฟิลนี้คือเหมือนกับเดี๋ยวเราจะไป all Q กันหรือแต่มันมีคำนึงคือฉันอยากให้แต่งเพลงนั้นแสดงว่าเขาก็จะมีความอยากจะแต่งเพลงให้ตัวให้วงเหมือนกันเป็นเพลงที่มาจากลายเซ็นเขาเองแล้วซึ่งแต่ละคนก็จะมีความฝันที่ตัวของเทมส์ก็เหมือนแบกทุกคนไว้แล้วก็พาไปจุดนั้นจริงๆเทมเป็นคนที่หวังดีนะครับผมแต่แค่การที่เขาจะรักษาวงไว้มันคือการที่เขาคิดเองอยู่ฝั่งเดียวพอวันที่คุณเปมิกาบอกว่าแต่ละคนมีความฝันเหมือนกันเธอคิดว่าการที่เธอรักษาวงไว้มันคือการทำลายความฝันของทุกคนหรือเปล่าจริงๆมันคือมุมของคนที่มองลงไปเนาะแต่มันเป็นไม่ใช่มุมของการที่ถามมาจากข้างในเพราะอะไรเวลาคนเรามีความฝันนะครับผมเราจะมีความฝันมันไม่จำเป็นต้องมี1อย่างมันเป็น2อย่างก็ได้มันเป็น3อย่างก็ได้อย่างเช่นพี่แฮมนะพี่แฮมเนี่ยทำอาชีพหลักก็มีอาชีพหลักของตัวเองเนาะเป็นพนักงานบริษัทนะครับผมก็ทำงานที่มันฉีกออกมาจากวงการบันเทิงมากเลยเป็นงานหลักของตัวเองมีงานหมอดูนะครับผมที่เป็นความฝันเหมือนกันแล้วก็ชอบแล้วก็อินกับมันแล้วก็ทำออกมานะครับผมมีลูกดวงเป็นขาประจำมีคนที่ดูอยู่แล้วไม่ได้ไปโปรโมทออนไลน์อะไรนักหนาเพราะรู้สึกว่าถ้าทำเยอะก็อาจจะไม่มีเวลานะครับผม3คือทำเป็นช่อง YouTube ด้วยนะเป็น reaction ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำเนี่ย reaction วิดีโอให้ทุกคนได้ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นความฝันของฉันเหมือนกันเป็น passion เหมือนกันแล้วก็มีอะไรอีกอาจจะมีความเป็นคอนซัลท์นะครับผมทำงานข้างนอกด้วยเป็นคอนซัลท์ที่ปรึกษาในวงการบันเทิงเอนเตอร์เทนเมนต์หลังบ้านนะครับผมก็ทำให้อาจจะมีข้อมูลอะไรต่างๆที่มาแชร์ทุกคนฟังเพราะฉะนั้นพอมีหลายๆอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าพอเราโตขึ้นมันก็จะมีหลายๆความฝันเติบโตขึ้นมาเนาะพี่เปรียบเทียบมันก็มีหลายๆคนเหมือนกันที่ดูพี่แฮมอยู่ตอนนี้ที่ทุกคนจะมีงานประจำทุกคนอาจจะอยากไปดำน้ำเป็นฟรีไดรฟ์ทุกคนอาจจะมีจ็อบ2จ็อบ3จ็อบ4เพิ่มขึ้นมางั้นทุกคนน่ะมันจะมีแง่มุมอื่นๆที่มันแตกต่างกันออกไปแต่สิ่งที่คุณเปมิกาพูดบอกว่าการที่คุณมีวงอยู่มันคือการยื้อความฝันของทุกคนเอาไว้มันอาจจะไม่จริงก็ได้แต่การที่มีเทมส์อยู่และยื้อความฝันทุกคนเอาไว้เพื่อนอาจจะมองเป็นแบบนั้นมากกว่าเราจะเห็นประโยชน์หนึ่งที่จุงพูดขึ้นมาว่านี่ฉันต้องเปลี่ยนตารางงานเพื่อเทมส์หรอเพราะกลับเป็นเทมส์ที่พยายามจะคีปวงไว้หาเงินเยอะขึ้นบอกทำทุกอย่างเพื่อวงกลายว่าตัวเขายิ่งมีเวลาน้อยลงอยู่กับวงได้น้อยลงแล้วมันจะแบ่งเวลาได้ยังไงถูกปะมันก็กลายเป็นว่าวงมันก็เริ่มแตกมาจากการที่เขามีเวลาน้อยลงนั่นแหละแต่สิ่งที่คุณเปมิกาพูดเข้ามามันทำให้ตัวของเทมคิดเข้าไปอีกว่าหรือจริงๆแล้วว่ามันการที่มันคีปวงอยู่มันคือการทำลายความฝันทุกคนเนาะเพราะเราก็รู้จักความฝันของทุกคนเนาะคนนึงอยากเป็นดาราคนนึงอยากเป็นนั่นเป็นนี่อะไรเงี้ยแล้วเรากำลังทำลายเขาอยู่หรือเปล่ามันเลยยิ่งทำให้เขารู้สึกว่ามั่นใจว่าหรือจริงแล้วเขาควรจะปิดวงนี้ไปแล้วเขาออกเดินให้ทุกคนได้ทำตามความฝันมันคือการมองในมุมเดียวโดยที่ไม่ได้ถามทุกคนในวงที่เป็นวงด้วยกันน่ะมาคือความเป็นทุกคนถูกไหมมันไม่ได้ไปถามทุกคนก่อนว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับการอยากจะทำวงต่อไหมเหมือนถ้าสมมติพี่แฮมอยากจะถามก็คงต้องถามสมาชิกว่าอยากทำสิ่งนี้ต่อด้วยกันไหมอยากทำบริษัทต่อด้วยกันไหมอยากจะทำช่องต่อด้วยกันไหมอยากทำอะไรต่อด้วยกันไหมมันคงต้องถามสมาชิกเหล่านั้นเนาะซึ่งมันขาดการถามไปด้วยความที่เทมส์เขาคิดเพื่อคนอื่นเขาแคร์คนอื่นจนรู้สึกว่าโอเคสิ่งที่ฉันคิดมาอาจจะดีที่สุดแล้วการที่เขาทำตามคุณเปมิกาคือฉันจะออกซิงเกิลโซโล่ฉันจะไปทำนู่นทำนี่เป็นพรีเซนเตอร์เพื่อหาเงินเข้าวงให้วงความเป็นมาเสียมันมี profit หรือมีกำไรขึ้นมาไม่ได้ขาดทุนเนาะตอนแรกขาดทุนหลาย10 ล้านเลยกลายเป็นขาดทุนประมาณ1 ล้านกว่าก็คือทำออกมาดีมากๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาไม่ได้คุยกับเพื่อนเขา
แล้วคุณเมมิกาก็ไม่ได้บอกปัญหาเนี้ยกับวงมาสแต่เลือกที่จะบอกกับตัวของเทมส์คนเดียวเพราะมองว่าเทมมีศักยภาพสูงสุดที่จะช่วยวงได้เลือกที่จะบอกกับลีดเดอร์ปัญหาของลีดเดอร์คือลีดเดอร์จะแคร์ทุกคนแต่ลีดเดอร์ลืมไปว่าการที่เราเป็นวงหรือเป็นทีมเวิร์กเดียวกันน่ะมันต้องแชร์ปัญหาร่วมกันมันไม่ใช่เก็บปัญหาไว้คนเดียวเราไม่ใช่เจ้าของบริษัทถ้าเจ้าของบริษัทพี่แอมเข้าใจได้เนาะแต่ถึงให้เป็นเจ้าของบริษัทถึงเรามีปัญหาเราก็ต้องบอกทุกคนในบริษัทบอกลูกน้องเราบอกเพื่อนพ้องเราว่าสิ่งนี้มันกำลังเกิดขึ้นนะทุกคนมีไอเดียในการจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรถูกไหมนั้นถ้าวงเขารู้ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นนะเขาอาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก็ได้ว่าโอเคผมว่ายุบวงดีกว่าแล้วต่างคนต่างไปทำสิ่งที่ตัวเองฝันวงนี้อาจจะถูกยุบไปก็ได้แต่ทุกคนก็มีเส้นทางของตัวเองเพราะรู้แล้วว่าวงที่ทำอยู่ตรงนี้มันอาจจะไปต่อไม่ได้แต่อย่างนั้นเขาอาจจะยอมที่จะบอกว่าโอเคเราลองมาทำให้มันเต็มที่อีกสักครั้งหนึ่งไหมงั้นเอางี้ไหมจูงเธอมีศักยภาพใช่ไหมเธอไปเป็นดาราหาเงินเข้าวงไหมหรือว่าเทมส์เธอมีศักยภาพใช่ไหมเธอไปเป็นพรีเซนเตอร์ไหมเราเข้าใจเธอนะเพราะเดี๋ยวเราทุกคนจะช่วยกันเพื่อให้วงนี้อยู่รอดเธอไปทำได้เต็มที่เลยเดี๋ยวจะแบ่งเวลาให้มันจะเกิดความเข้าใจว่าโอเคแล้วถ้าสุดท้ายมันจะเกิดความไม่เข้าใจว่าทำไมคนนี้มีงานเยอะกว่าฉันมีงานน้อยกว่ามันก็คือความที่มันคือความที่เริ่มไม่รักวงนี้แล้วไม่อยากจะคีบวงแล้วมันก็จะแตกออกไปเองเนี่ยมันคือความเข้าใจที่อธิบายตั้งแต่ต้นค่ะถ้ามันเกิดสิ่งนี้ก่อนตั้งแต่แรกว่าเอาปัญหามากลางเลยว่าวงมันเป็นแบบนี้ขาดทุนจะปิดไปต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ทุกคนน่ะพร้อมจะรับรู้ร่วมกันแต่สิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ซีรีส์อ่ะมันคือการที่คนรับรู้ปัญหามีอยู่คนเดียวแล้วเขาก็เลือกที่จะแก้ในแบบวิธีของเขาจนเพื่อนๆไม่เข้าใจเราคิดว่าถ้าปัญหาเนี่ยมันถูกบอกออกไปคำขอโทษของเทมที่พูดออกมาเนี่ยมันถูกพูดออกไปอ่ะแล้วว่าเพื่อนเข้าใจนะและเพื่อนจะเห็นใจและเพื่อนอยากจะทำให้อยากจะกลับมาทำวงด้วยกันใหม่ด้วยซ้ำไม่อยากจะพิสูจน์ตัวเองสักครั้งหนึ่งว่าวงมันจะต้องไปต่อได้สิไม่ใช่แค่เพราะว่ามีเทมอยู่คนเดียวแต่วงทั้งวงมันต้องไปต่อได้เราเชื่อว่าทางทีมรีเสิร์ชในการทำซีรีส์น่าจะไปรีเสิร์ชกับวงบอยแบนด์อย่างเงี้ยมาแหละหรือว่ามีประสบการณ์จากทีมงานต่างๆที่เคยทำมาแต่ก็ต้องยอมรับว่าใน GMTV มีบอยแบนด์อยู่แค่วงเดียวนะคือไลแคนเพราะฉะนั้นเวลาเราทำออกไปมันจะยิ่งดูเรียลขึ้นมาเรื่อยๆนะว่าตกลงวงนี้จะยังไงตกลงมันมีอย่างนี้จริงหรือเปล่าเบื้องหลังมันเป็นอย่างนั้นหรอมันมีใครแบกวงไว้หรอแต่เท่าที่เราเห็นรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเนาะแต่รู้สึกว่ามันก็คือการเก็บประสบการณ์จากวงการบันเทิงกันแหละมาร้อยเรียงอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้เนาะแต่ทีเนี้ยการทำรีเสิร์ชมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่า GMTV ไม่ได้มีวงบอยแบนด์จริงๆจังๆแบบหลายๆวงเหมือนกับเกาหลีเหมือนกับอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่ทำรีเสิร์ชข้อมูลเราไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่เขาถ่ายทอดมาในซีรีส์มันจะมีความดรามาติกคือใส่ความเป็นอารมณ์ของผู้เขียนบทลงไปเยอะพอสมควรหรือเปล่าแค่เหมือนอยากจะถ่ายทอดหลายๆประเด็นแล้วก็ยัดรวมกันมามันอาจจะไม่ได้เป็นทุกประเด็นแบบนี้หรืออาจจะไม่ได้เกิดทุกปัญหาแบบนี้แต่พอมันใส่หลายๆประเด็นเข้ามาสิ่งที่พี่แทมรู้สึกอย่างหนึ่งมันคือรู้สึกว่าซีรีส์มันจริงจังมันมีความจริงจังในบทประมาณหนึ่งเลยแล้วมันก็มีความหนักของมันด้วยซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ภาพดีชอบทำคือความจริงจังในบทพอมันจริงจังในบทเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราสัมผัสได้คือรู้สึกว่าความนุ่มหรือความหวานหรือความละมุนหรือความสมูทบางอย่างมันหายไปมันจริงจังไปนิดนึงพอมันจริงจังไปนิดนึงทำให้รู้สึกว่าความแบบจะเห็นสังเกตได้เราก็สังเกตตัวเองเหมือนกันพี่แฮม React EP เนี่ยไม่มีจังหวะไหนพี่แฮมจะยิ้มเลยอะน้อยมากเลยอะแบบยิ้มเขินอะถ้าสมมติทุกคนดูรีแอคชั่นพี่แฮมหลายๆเรื่องที่ผ่านในเน็ตอาทิตย์นึงพี่แฮมลงอยู่7เรื่องถ้าคนไปนั่งไล่ดูอะทุกเรื่องที่เป็นซีรีส์ BL แล้วกันหลายๆเรื่องพี่แฮมเนี่ยโหถ้าจะหัวเราะทุกเรื่องเลยมันขนาดเป็นซีรีส์ดูจริงจังแบบอย่าง Hard Killer สิ่งเงี้ยเราก็ยังหัวเราะรู้สึกคือมันแบบมันอยู่ในจังหวะของความที่มันเป็นดราม่ามีความแบบว่าชีวิตมีความแบบfeel good อ่ะมันfeel goodที่ต้องไม่ขมมากอ่ะมันต้องมีความยิ้มออกแต่มันจะมีความแบบยิ้มอ่อนๆกับซีรีส์เรื่องนี้มันมีความแบบยิ้มแบบเข้าใจนะประทับใจเมื่อกี้เกิดจากน้ำตาปริ่มไปแล้วด้วยซ้ำตอนที่เหมือนกับเทมจะร้องไห้แต่เข้าใจไงแต่ความรู้สึกคือแบบโอเคแต่ความรู้สึกคือมันด้วยความเป็นมูดวัยรุ่นละกันมันเป็นมูดของความเป็นวงวัยรุ่นไลแคนมีเอสมาเนาะแล้วความเป็นนักแสดงด้วยความที่น้องๆมันหลังจากสายดนตรีจริงๆการแสดงของน้องมันแบบว่ามันยังเติมได้อีกเยอะมันอาจจะไม่ได้ที่1หรือที่สุดเนาะความรู้สึกคือพอมันแบบมันเป็นการแสดงที่มันไม่ชาร์ปมากไม่คมมากเราอยากได้ความเป็นตัวน้องเข้ามามากกว่าเราอยากได้ energy ของความเป็นเด็กๆเข้ามาหรือ energy ของความเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวตนของน้องอะเข้ามาใส่มากกว่าเพราะมันเป็นความเป็นละครมากเป็น acting มากเนี่ยมันก็จะต้องทำให้ต้องใช้ความสามารถในการ acting เยอะขึ้นไปอีก
ถามว่าน้องทำได้ไหมทำได้แต่มาถามว่าทำในระดับที่มันดีขนาดที่แบบมันจับทุกความรู้สึกของความรู้สึกของตัวละครเวลาถ่ายทอดออกมาได้ไหมมันก็ไม่ใช่มันทำให้เวลาเราดูมันทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้ตัวละครกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ตัวละครกำลังรู้สึกแบบไหนอยู่ตอนนี้ตัวละครกำลังคิดอย่างนี้จริงๆอยู่หรือเปล่ามันมีความเอ๊ะอยู่เยอะเหมือนกันนะครับผมเพราะในเมื่อพอโหมดมันไม่มีความแบบขำขันมาให้เราอะในการที่มันจะเบลนไปกับรู้สึกโอเคน้องแบบเล่นน่ารักแค่นี้รู้สึกแค่นี้ก็ฟีลกู๊ดแล้วแต่พอมันเป็นบทจริงจังเราต้องโฟกัสกับบทถูกไหมฮะพอเราโฟกัสกับบทปุ๊บอะเราจะเริ่มเห็นแผลพอเริ่มเห็นแผลแล้วจะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวละครคิดแบบนี้เหรอตัวละครจะเศร้าแบบนี้จริงๆหรอตัวละครรู้สึกจริงๆหรือเปล่ามันมีความเอ๊ะเหมือนกันในการแสดงของแต่ละคนอะไรเงี้ยตรงนี้ก็รู้สึกว่าตรงนี้มันก็เป็นแผลเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าจะทำให้เรื่องมันดูจริงจังมากจนเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันมีหลายอันเหมือนกันที่รู้สึกว่าเราเดาความรู้สึกของตัวละครไม่ออกแล้วยิ่งบางครั้งเขาใส่ความเป็นเหมือนแบบสไตล์ภาพดีทวีสุขคือเขาใส่รายละเอียดลงมาเยอะมากทุกคนแทบจะต้องไปกดสต็อปดูเลยแบบรายละเอียดดีเทลเล็กๆน้อยๆหรือเขาจะใช้วิธีการเหมือนกับโยนลงไปก่อนยังไม่เล่าเดี๋ยวค่อยมาเล่าตอนท้ายซึ่งเป็นเทคนิคที่มันทำกันในหลายเรื่องแล้วก็ตัวภาพดีก็ทำเยอะเช่นอย่างนมอย่างเงี้ยถือเก็บไว้ไม่ยอมให้รู้ว่าคืออะไรให้เราเข้าใจผิดว่ามันคืออะไรกันนะตั้งคำถามกับมันแล้วสุดท้ายก็บอกว่าอ๋อจริงๆแล้วมันคือเขาแคร์ทุกคนไปหมดเลยเขาท่องสคริปต์เป๊ะที่สุดในวงแล้วเขาเป็นคนที่แคร์บริษัทมากๆเขาเป็นคนที่ห่วงมากๆว่าจะไปถือสินค้าที่ไม่ใช่ของลูกค้าคือมันเป็นระดับแบบนั้นมันทำให้รู้สึกว่ามันมีความจริงจังแล้วแต่เขาไปเฉลยทีหลังนะว่าคนนี้เป็นคนจริงจังเทมเป็นคนที่เอาจริงเอาจังเทมเป็นคนที่แคร์คนอื่นเทมเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนมันเป็นแบบนี้หรือรายละเอียดของแต่ละชิ้นน่ะเราจะเห็นแค่ Dream Catcher อันเดียวเนาะแล้วเราก็ดูว่าน้องอยากได้รองเท้าในนั้นเนี่ยจะมีกล่องรองเท้าอยู่แหละเราก็ไม่รู้ว่าเปเปอร์อยากได้อะไรดีแลนอยากได้อะไรเพราะเราดูแค่ว่าเปเปอร์เป็นคนอนาล็อกเนาะเขียนด้วยอย่างเศษกระดาษเราต้องไปกด stop ดูว่าจริงๆในถุงนั้นมีอะไรบ้างคือเป็นซีรีส์แนวเหมือนแบบซัสเพนส์แล้วคือความเป็นซัสเพนส์มันคือซีรีส์ที่เราต้องกด stop เพื่อจะดูว่ามันมีอะไรอยู่หรือเปล่าแต่นี่มันเป็นซีรีส์ที่เหมือนแบบถ้าคนหลุดเลยไม่อินคือเก็บไม่ครบเลยคือมันต้องอินกับการที่เห็นของพวกเนี้ยแล้วมันจะกลับมารีมายเราในตอนท้ายๆว่าเฮ้ยนี่ไงเธอแบบแอบซ่อนมาไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วทำให้รู้สึกว่าทำไมฉันพลาดไปฉันไม่เห็นแต่มันต้องเห็นบ้างเข้าใจปะแต่ยอมรับว่ามันมีหลายอันเหมือนกันที่ใส่ลงมาที่เหมือนก็ต้องกดสต็อปดูอย่างเช่นง่ายๆอย่างเช่นคำพูดที่เขียนลงไปในคำขอบนต้นส้มจี๊ดพี่แฮมต้องกลับมาหยุดดูอีกทีนึงนะเพราะแฮมอ่านไม่ทันเพื่อจะมาดูว่าเขาขออะไรกันวะคนชัดสุดคือเทมส์เนาะเพราะมันต้องการเน้นที่เทมแต่4คนนั้นก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าขออะไรก็อยากจะต้องมากดสต็อปดูคือความรู้สึกคือมันมีอะไรหลายอย่างที่มันเหมือนกับยัดลงมาเยอะจนรู้สึกว่าเราก็ต้องสต็อปดูเหมือนกันซึ่งเราคิดว่ามันไม่ควรจะเกิดกับซีรีส์ที่มันเป็นฟีลกู๊ดแบบนี้ความรู้สึกของพี่แฮมเป็นไงเพราะจริงๆเราดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยรู้สึกว่าการที่มันมีพวกอะไรแบบนี้มันต้องมีความแบบสืบสวนสอบสวนนิดๆมีความแบบว่าซีรีส์เนี่ยที่มันมีความแบบมีความแบบดราเมติกหน่อยๆหรือมีความเป็นแบบว่าซัสเพนส์ให้เราเกิดความคิวเรียสหน่อยๆแล้วว่าอย่างเงี้ยเข้าใจได้แต่พอเป็นแบบฟีลกู๊ดรู้สึกว่ามันต้องปฏิบัติต่อเรื่องง่ายประมาณนึงมันต้องเห็นปุ๊บแล้วนึกออกอะไรเงี้ยเพราะว่าตรงนี้มันยังขาดไปเนาะก็อาจจะต้องแบบไม่รู้อาจจะอยู่ที่การอีดิเตอร์หรือตัดต่ออะไรอย่างงี้ก็ได้ไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นเนาะก็โดยรวมก็จะประมาณนี้แล้วรู้สึกว่า EP นี้มันให้เป็นการโฟกัสกับความที่เตรียมปูพื้นแล้วว่าตัวละครแต่ละคนน่ะมันถูกวางมายังไงแต่เชื่อว่าเดี๋ยวเรื่องมันจะทวิสต์ยังไงมันจะต้องบอกว่าที่เธอคิดว่าเขาจะทำนั่นทำนี่ทำนั่นคนนึงจะเป็นนักแสดงคนนึงอยากจะไปเป็นเรียนต่อคนนึงอยากจะไปเป็น MC เธอคิดในมุมของเธอแต่พอทวิสต์เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเห็นว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆคิดยังไงและเขาจะรวมเพื่อนออกมามันต้องเข้าไปในใจเพื่อนๆอีกครั้งนึงเหมือนเข้าไปฟอร์มทีมใหม่เข้าไปในใจเขาใหม่อีกครั้งนึงแล้วรู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งสำคัญที่เดี๋ยวเรื่องพยายามจะดึงขึ้นมาให้เห็นว่าพอทวิสต์บทเรียบร้อยแล้วการที่เดินเข้าไปหาเพื่อนใหม่เราจะเห็นมุมของเพื่อนที่ต่างออกไปเราคิดว่าเพื่อนทุกคนไม่ได้คิดแบบที่ตัวของเทมกำลังมองเห็นอยู่ตอนนี้มันคิดคนละมุมกันและทุกคนก็อาจจะเหมือนที่พี่แฮมพูดคือถ้าเขารู้ปัญหาก่อนเขาอาจจะพร้อมก็ได้ที่จะลงมาในปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือกันโอเคทีนี้อันนี้พาร์ทของวงเนาะจบไปเนาะแล้วเขาจะมีการสอดแทรกเรื่องเกี่ยวกับคนไม่ทำงานในออฟฟิศอย่างเช่นพี่แบบว่าพี่ผู้จัดการที่ดูไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยที่ถูกสอดแทรกเข้ามาในวงทำให้เห็นว่ามันด้วยความเป็นอาชีพเนาะแล้วเขารู้สึกว่าตัวของภาพดีจะค่อนข้างจะเก็บอาชีพละเอียดเพราะฉะนั้นเขาจะใส่ดีเทลพวกนี้เข้ามาได้ดีแล้วก็กลับมาได้เยอะเราชอบพาร์ทของ S ที่เหมือนกับว่าของโป้ที่เป็นเหมือนแบบเป็นทำสารคดี
คือเวลาทำสารคดีมันไม่ใช่ทำสารคดีแบบว่าถ่ายไปตามสคริปต์เข้าใจได้มันทำง่ายแต่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันคือถูกต้องนะคือการเข้าไป deep insight กับข้อมูลก่อนแล้วค่อยเอาทุกอย่างมาเคาะแล้วก็รวมกันแล้วก็ออกมาใช้อย่างเช่นเทคนิคของการที่เหมือนกับว่านึกไม่ออกใช่ไหมพูดออกมาก่อนพูดมาก่อนแล้วจดเอาไว้แล้วค่อยเขียนเป็นสคริปต์แล้วค่อยพูดอีกทีนึงให้มันดีๆแล้วว่าเป็นสิ่งที่มันก็พี่แอมก็ใช้เหมือนกันเวลาในการเหมือนกับว่าคิดอะไรไม่ออกเราจะไปพรีเซนต์ข้างหน้าหรือไปขึ้นไปพูดบนเวทีอย่างเงี้ยเราก็จะกดสคริปต์มาก่อนเลยสคริปต์ที่เหมือนกับปากเราพูดเลยว่าเราจะพูดคำอะไรจดออกมาก่อนแล้วก็เอามาท่องแล้วก็คืนเพราะเป็นคนท่องสคริปต์เก่งใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าก็คือต้องจดด้วยภาษาพูดของเราลงมาก่อนอะไรเงี้ยก็ทำคล้ายๆกันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มันได้ผลซึ่งเราว่าตัวนี้มันคือรายละเอียดของการทำงานแล้วเขาก็แทรกออกมาได้ดีแล้วก็เต็มที่มากๆรวมถึงการเป็นพาร์ทความรักอันนี้ต้องชมนิดนึงนะว่าความรักทำออกมาได้โอเคแต่มันยังไม่ได้หวานขนาดนั้นต้องรอดูต่อไปว่าจะมีอะไรแบบเพิ่มเติมให้มันรู้สึกว่าสองคนนี้มันหวานขึ้นไปแต่มันค่อยๆทีละนิดเราชอบที่เขาเก็บไอตัวแซนด์วิชนะจริงๆแซนด์วิชเป็นสิ่งที่มันออกมาหลายทีมากมันต้องซื้อบ่อยขนาดนั้นหรือเปล่าแต่คือเรารู้สึกว่ามันมีความหมายและเรื่องยังไม่ได้เฉลยการที่เขาซื้อไอตัวแบบคล้ายๆเหมือนแซนด์วิชหรือโรลหรือคีบับเลยแล้วก็ตามเนี่ยที่มันม้วนกันเป็นโรลเนี่ยแรปเนี่ยคือไปซื้อมาเนี่ยแล้วก็จะให้มา2 อันตลอดเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันมีความหมายและสำคัญมากๆคือถ้าไม่มีความหมายเรื่องมันจะไม่เน้นย้ำแต่รู้สึกว่ามันจะเป็นจุดสำคัญในการ transition ความรู้สึกของตัวละครอย่างเช่นตอนนี้มันทำหน้าที่ของมันคือว่าทุกคนยังไม่รู้เลยว่าคนเนี่ยโสดแล้วเขาก็ยังยอมรับเขาก็ยังไม่ยอมรับตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองโสดเขายังรู้สึกว่าเขาก็ยังแบบไม่กล้าพูดไปเต็มปากว่าผมโสดแล้วนะครับผมไม่มีแฟนแล้วนะครับเขายังไม่กล้าพูดไปเต็มปากมันคือการที่แสดงให้เห็นว่าตัวละครอย่างโป้ยังไม่ค่อยยอมรับในสถานะของตัวเองในตอนนี้ยังไม่เชื่อในความเก่งของตัวเองเขายังเหมือนกับมีแรงความอะไรบางอย่างจากที่แฟนเก่าเขาพูดมาหรืออะไรบางอย่างทำให้เขาตัวเขารู้สึกอ่อนแอตัวเขารู้สึกว่าตัวเขาไม่เป็นตัวเองตัวเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นตัวเขาเป็นลูเซอร์มันเป็นความรู้สึกว่าทำให้เขาไม่กล้าพูดออกไปตรงๆว่าผมอยู่คนเดียวแล้วผมต้องการชิ้นเดียวไม่กล้าพูดรับมา2 อันตลอดเวลาเหมือนช่วยร้านค้าเรากลัวเขาไม่มีรายได้รับมาแล้วก็เห็นอยู่หลายครั้งมากๆในการที่รับมาเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าตัวละครยังเป็นตัวละครแบบนี้อยู่เลยมันยังเป็นตัวละครที่ยังไม่กล้าบอกออกไปอยู่เลยนะฮะว่าตัวเองเป็นอะไรจนวันหนึ่งเนี่ยชอบประโยคที่เพื่อนบอกว่าตอนนี้มีคนมาแชร์แซนด์วิชกับเธอแล้วใช่ไหมล่ะอันนี้มันทำให้เห็นว่าแซนด์วิชมันถูกเข้ามามีหน้าที่ในการ transition เรื่องราวแล้วว่าวันเนี้ยถ้าพี่ไม่ทิ้งลงไปพี่ยื่นให้ผมพี่ช่วยผมนะมันคือการแบ่งแซนด์วิชให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วคิดว่าเดี๋ยวมันจะมีสตอรี่ของตัวแซนด์วิชเนี่ยต่อไปอีกนะว่ามันจะต้องมาอีกเรื่อยๆแต่มันจะมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามเราคิดว่ามันน่าจะเอามาใช้เรื่อยๆเพราะว่ามันถูกวางมาแบบนี้แสดงว่าต้องมีกิมมิคแหละไม่งั้นมันจะมาพูดทำไมบ่อยๆถูกปะมันไม่จำเป็นต้องมีฉากซื้อแซนด์วิช2 ชิ้นมาเรื่อยๆหรือเยอะขนาดนี้เราว่ามันเยอะนะมันมากกว่าประมาณ 3-4 ครั้งอะไรเงี้ยเพื่อจะย้ำหลายๆครั้งให้เห็นว่ามันเป็นคู่แล้ววันนี้มันจะเป็นคนที่มีคนมาแชร์แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เข้ามาได้น่ารักดีนะแล้วก็เป็นการอธิบายแบบรวดเร็วและกระชับดีว่าความรู้สึกของตัวละครมันเป็นรู้สึกยังไงอยู่ส่วนพาร์ทความรักอื่นๆรู้สึกว่าการที่ตัวของเอสในบทของโป้เล่นแบบเขินนู่นเขินนี่แล้วว่าเขาทำได้ดีแล้วก็ทำได้น่ารักด้วยนะครับผมมันจะมีเขินแบบแก้มป่องอยู่อะไรเงี้ยไปจับหน้าเขารู้สึกว่าฟิลเขินก็ถือว่าเลี้ยงโมเมนต์ของตัวละครอย่างเงี้ยได้น่ารักและน่าสนใจเหมือนกันว่าตัวละครมันจะรักกันในแบบไหนแต่วันเนี้ยเราจะเห็นว่าตัวของเทมส์มันได้ยินความแบบโรแมนติกไทป์อะไรบางอย่างที่มันเกิดจากโป้แล้วแต่มันยังไม่รู้สึกว่าคนนี้ชอบเขาจริงๆเนี่ยมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นเพราะเปลี่ยนจากการที่มันเห็นพี่คนนี้ใส่ใจพี่คนนี้รู้สึกว่าใส่ใจเขาเป็นพิเศษพี่คนนี้รู้สึกว่าเข้ามาใกล้เขาเป็นพิเศษจนเขาเปิดอะไรบางอย่างให้จนเขาไว้ใจขนาดว่าพี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมให้ผมกลับมารวมวงอีกครั้งนึงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันคือความไว้ใจที่มันถูกทลายไปแล้วว่าEP เนี่ยมันคือการ break the ice ส่งความรู้สึกจากตัวเทมส์ที่มีต่อโป้แล้วงั้นต้องดู EP ต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงมันจะหวานขึ้นไหมมันจะแบบ in love กว่านี้ไหมก็ต้องรอดูนะครับผมแต่คิดว่าหวานกลางๆเรื่องเลยปกติภาพตีทำความหวานจะมาช้าหน่อยมันจะมีความแบบกลิ่นอายเบาๆเฉยๆให้กับฟินจิ้นเบาๆแต่คิดว่าความหวานจริงๆหรือมาหลังๆเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเล่าบทจริงจังความเป็นจริงจังของเขามันคือตัวละครมันก็ต้องจริงจังไปด้วยตัวละครมันก็ต้องมีความเป็นชีวิตที่มันมีความเรียลลิสติกเข้าไปด้วยมันก็ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการทำความรู้จักกันแล้วก่อนจะรักกันมันจะไม่ใช่มาแบบว่า
เธอจะล้มแล้วก็แบบไปประคองเธอแล้วก็รู้สึกปิ๊งขึ้นมาอะไรเงี้ยไม่ค่อยจะมีความรู้สึกคือไปจับหน้าเขาแล้วเขินที่เป็นไปได้มันฟีลแบบนั้นมากกว่าต้องรอดูนะว่าตัวละครมันจะคลิกกันจริงๆตอนไหนแต่ตอนนี้รู้สึกว่าตอนเนี้ยโป้มันมีความสับสนอยู่แล้วโป้ก็อาจจะแอบชอบเทมหรือรู้สึกดีกับเทมนิดนึงแหละเด็กมันน่ารักกันเนาะมันก็ต้องรู้สึกดีๆแหละมิสเตอร์เอกับมิสเตอร์บีมันก็ต้องมีความรู้สึกแบบนั้นบ้างโผล่ขึ้นมาโอเคก็เดี๋ยวต้องติดตามต่อครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแต่ดูซิว่าจะเป็นแบบที่พี่แฮมคิดไหมแต่พี่แฮมคิดนะว่าเดี๋ยวจุงน่าจะมีบทอะไรบางอย่างทำให้รู้สึกว่ามีความกับความเป็นโป้เข้ามานิดนึงว่าจุงชอบโป้ไหมหรือจะจุงจะชอบเทมไหมแล้วว่ามันต้องมีอะไรแบบเนี้ยที่พอจะเล่นได้นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่าจุงเป็นไงคิดว่าเริ่มที่จุงก่อนเนาะเราพูดที่จุงก่อนละกันตัวละครอื่นเดี๋ยวค่อยมาดาวกันทีหลังโอเคก็ประมาณนี้แล้วผมกับเคมโบHard That Skip a Beat นะครับผม Tempo the Series EP ที่2นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันกับการ recap ของพี่แฮมเนาะทุกคนมีความคิดยังไงนะครับผมสามารถเสริมคอมเมนต์ลงมาได้นะบางทีพี่แฮมพูดเนี่ยพี่แฮมไม่มีสคริปต์บางทีเราลืมบางอย่างไปแล้วก็พูดไม่หมดนะครับผมก็เลยถ้าใครอยากจะให้พูดประเด็นไหนลองย้ำขึ้นมาเดี๋ยวจะเก็บประเด็นนั้นไปพูดในสัปดาห์หน้าหรือครั้งต่อไปโอเคก็ประมาณนี้นะผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้นะครับผมขอทุกคนนะครับผมช่วยกด subscribe ให้พี่แฮมหน่อยนะครับผมไม่ยากเลยแค่กดปุ่มทางขวาล่างนิดนึงกด subscribe นอกจากเป็นกำลังใจแล้วเนี่ยมาทำให้เราจะได้มีช่องที่อยู่ด้วยกันตลอดนานๆไปนะครับผมจริงๆปีนี้ตั้งเป้าว่าอยากจะได้สัก150,000 ซับก่อนสิ้นปีจริงๆอยากได้ 200,000 ด้วยแต่มันคงไปไม่ได้แล้วขอ150,000 ซับก่อนสิ้นปีนะครับผมแต่ตอนนี้มันได้มันขายมัน 3,000 ซับอะครับผมก่อนสิ้นปีไม่รู้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับผมอยากได้ของขวัญปีใหม่ปีนี้ก็หวังว่าช่วยๆกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบฝากกด subscribe แล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้หน่อยเดี๋ยวนี้ subscribe มันไม่ได้ขึ้นมาที่ฟีดของคุณบ่อยแล้วแหละมันก็ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่คุณดูบ่อยๆเลยขึ้นมาแต่ subscribe เนี่ยแค่กดคลิกเดียวเป็นกำลังใจให้ใจฟูได้เยอะเลยนะผมฝากด้วยโอเคนะครับผมแล้วก็อีก4ช่องทางนะครับผมทาง TikTok Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับฝากติดตามด้วยเหมือนกันแล้วงั้นวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับขอบคุณอีกครั้งเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย